ไม่ต้องรู้ก็เป็นที่เกียงคุณโน้ก็ไม่อยากที่จะรักกันโน้ไม่ต้องอายวันอยู่และโน้ก็รู้ว่าพี่ไม่ได้เจ้าชู้ลงรถกันดูไหมก็เพราะพี่ไม่ได้อยากจะเป็นที่คนไม่คุยกับเธอพูดไปแล้วก็คงไม่เข้าใจใช่ไหมและตอนนี้นั้นไม่มีใครหรือยังอยากจะสมัครเป็นพนักงานร้าน